สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูที่เอาไว้ทำเป็นอาหารเช้ามาฝากค่ะเป็นเมนูที่มีสารอาหารเรียกว่าครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือเมนูไข่กระทะนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูไข่กระทะนะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะเนยสดหมูสับที่รวนจนสุกแล้วนะคะหมูยอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะกุนเชียงหั่นเป็นชิ้นเช่นกันค่ะแครอทหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าเล็กๆนะคะต้นหอมซอยค่ะพริกไทยส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูไข่กระทะกันเลยนะคะเริ่มจากเอากระทะนะคะตั้งไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะใส่เนยลงไปจะช่วยให้มันหอมขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะในระหว่างนี้นะคะเราก็โรยพวกนี้ไว้ข้างๆค่ะเครื่องเคียงพวกนี้นะคะแล้วแต่จะใส่เลยใครอยากใส่อะไรก็ได้นะคะเอาไว้ด้านข้างก็หมูสับค่ะอันนี้เราเอาไปรวนจนสุกแล้วนะคะแล้วเราก็ปิดฝาค่ะเพื่อให้ไข่สุกถ้าเกิดว่าไม่ชอบไข่สุกมากๆนะคะก็แป๊บเดียวพอค่ะพอผ่านไปสักพักก็ลองเปิดดูนะคะว่าได้ไข่ตามที่เราชอบหรือยังนะคะพอได้แล้วก็โรยต้นหอมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาขึ้นมาจากเตาแล้วนะคะก็โรยพริกไทยเล็กน้อยค่ะหรือใครจะชอบเค็มกว่านี้นะคะก็สามารถเหยาะเป็นซอสแม็กกี้ได้นะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะทำทานตอนเช้าๆนะคะรับรองว่ามีพลังงานไปทำงานแน่นอนค่ะสำหรับส่วนผสมและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ